Drawing จากเครื่องบินอินดี้น้อยค่ะ
Easy drawing.
คลิปแล้วอย่าลืมกดติดตามหรือกด Subscribe ที่ปุ่มสีแดงด้านล่าง หรือกดลูกศรด้านข้างของคลิปวิดีโอได้เลยนะคะ กดกระดิ่งกุ้งกิ้งด้วยนะคะ